วัสดีค่ะทุกคนพบกับเราในช่องแปลงไปคนเดียวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นสบช101ตั้มไอดูโมเดลซึ่งพี่ตั้มเป็นผู้ชนะประมูลภาพท่องจักรวาลจากคลิปท้องฟ้าจำลองกรุงเทพบิดกันอย่างสนุกจบสูงสุดที่2แบงค์เทานะคะเป็นทุนกำลังใจในการเดินทางทำคลิปต่อไปปังก็ตั้งใจไปส่งรูปให้ถึงมือด้วยตัวเองด้วยการนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปลงที่สถานีรังสิตเพื่อไปไม่เสียเที่ยวพี่ตั้มก็เลยชวนเข้าโลกโมเดลฟังสตอรี่ชีวิตเวิร์กช็อปสร้างโมเดลชิ้นแรกสนุกด้วยได้ความรู้ด้วยสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอีกด้วยนะคะใช่ไหมสวัสดีค่ะแจ๊ดเหลืองแน่นอนแม่นแล้วคิดว่าในตัวจริงเล็กกว่านี้นะวันนี้อ้วนด้วยแหละไม่นะจริงเล็กกว่า เพราะหนูตั้งแต่เชียงใหม่ทำร้ายหนูบ้างเลยคือมันแบบไม่ทันย่อยอ่ะมันต้องกินอ่ะไม่กินมันก็ไม่ได้อ่ะพี่ไม่เคยดูแล้วนะทีแรกน้องพี่มันติดตามเหรอพี่ก็เลยลองดูดิไม่ได้มันเปิดทิ้งเอาไว้แหละแล้วพี่ก็เงยหน้าขึ้นมาดูเสียงมันแป่นมาเฮ้ยดูหน่อยไหมพอดูก็นั่งไปแล้วเพราะไปเจอคลิปที่ไปกับพี่ชายที่น้ำตกนั่นแหละพี่ชายแท้ๆเลยนะเหรอพี่ชายแท้ๆเลยและนี่ก็คือห่วงทางสะดวกอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยระบบการจัดการเดินรถไฟในพื้นที่ที่ขบวนรถไม่หนาแน่นและไม่ได้ใช้ระบบอัตโนมัติหากขบวนไหนไม่ได้ห่วงนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์เคลื่อนตัวออกจากสถานีก็เพื่อความปลอดภัยของการเดินรถไฟแล้วก็ผู้โดยสารนั่นเองค่ะรู้ไหมคะใช่ค่ะแต่ตู้เย็นฉ่ำมันไม่ได้ฟิลพี่มันไม่ได้สัมผัสใช่มันไม่ได้สัมผัสแบบว่ารูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสแนะนำตัวเองเลยเหรอพี่ตั้มครับพี่ตั้มเป็นพี่หนูใช่ไหมพี่เยอะเลยวันนี้เป็นคลิปสปช101สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตใช่ค่ะเที่ยวด้วยเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้วยเข้าเลยจ้ะดีค่ะเรียกแต่ตากับยายที่พี่บอกเลยจ้ะมีแต่คนเจอแต่ตาจ้ะไม่เจอยายเลยแพงแม่ว้ายแพงแม่ได้เวลาทำความรู้จักกับโมเดลคือสิ่งจำลองที่สร้างขึ้นแบ่งได้2ประเภทกว้างๆนะคะ1ก็คือโมเดลจำลองจากของจริงหรือว่าสเกลโมเดลเป็นการสร้างแบบจำลองให้เหมือนของจริงทุกอย่างแต่ย่อขนาดลงอาทิเช่นรถไฟเครื่องบินรถยนต์ถนนอาคารคนหรือการวางแผนงานเช่นงานสถาปัตยกรรมวิศวกรรมหรืองานจัดแสดงที่มีความยากก็ตรงที่การหาวัสดุอุปกรณ์ให้ตรงตามสเกลที่ต้องการยิ่งเป๊ะผลงานก็จะยิ่งออกมาปังประเภทที่2ก็คือโมเดลจากจินตนาการหรือแฟนซีโมเดลเป็นแบบจำลองที่ไม่จำเป็นต้องอิงจากของจริงโลกนิยายโลกนิทานเมืองอนาคตฉากในฝันเพื่อเล่าเรื่องราวและสื่อจินตนาการความคิดสร้างสรรค์สำหรับโมเดลถือเป็นศิลปะแบบ3มิติมีความกว้างมีความยาวและมีความลึกความสูงสำหรับสไตล์ของพี่ตั้มนั้นด้วยความที่เป็นสถาปนิกแม้จะเป็นผลงานแบบจินตนาการแต่ก็ประสานกับความเป็นจริงและมีลูกเล่นบางอย่างที่ทำให้โมเดลสามารถเล่าเรื่องราวของชิ้นงานและเล่าตัวตนของเจ้าของผลงานได้ดีอีกด้วยค่ะรบกวนด้วยตัวเล็กๆแบบนี้พี่ก็ต้องปั้นเองเหรอที่นั่งด้วยพี่ไปประมาณ3-4 เที่ยวอ่ะสิ่งที่พี่เป็นในการทำของจริงนะบางพี่1คือพี่ลงไปดูสถานที่จริงเพื่อให้รับรู้ถูกปะสิ่งที่2ที่พี่ลงไปคือพี่ลงไปเอาความรู้สึกสถานที่แต่ละสถานที่มันจะบอกเราสิ่งอย่างเวลาปางไปใช่ถูกปะมันจะมีกลิ่นมันจะมีบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราขนลุกอ่ะพี่ไปรับตรงนั้นแหละอันต่อไปที่พี่ทำคือการซื้อแล้วขนลุกแล้วใช่แม่มองไปหลังมันต้องบอกเชื่อมันไม่หยุดได้ไงวะต้องดีไซน์ก่อนอย่างเงี้ยอันนี้คืองานดีไซน์เก่าๆที่เก็บไว้ลูกค้าไม่ได้เอาดีไซน์ให้เขาเลือกหลายอันเขาจะเก็บอันที่เขาทำของจริงเอาไว้อันนี้แผ่น A เขาไม่ได้ไว้ไม่ได้ทำใช่ไหมเขาจะเก็บแผ่น B ไว้ที่สร้างจริงเขาจะเน้นรถไฟใช่รถไฟกับสถานที่จริงๆในอดีตโต๊ะพี่มาลบนะพี่ไม่ได้จัดเลยพี่ดิบๆเลยเข้ามาในโลกของโมเดลและเห็นโต๊ะทำงานสิ่งที่ปรางพอจะอธิบายได้ถ้าเกิดใครเคยได้ดูหนังเรื่อง Inception นะคะหน้าที่ของสถาปนิกในเรื่องไม่ใช่แค่สร้างสิ่งสวยงามแต่เขาจะต้องสร้างโลกทั้งใบที่คนจะมาอยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ Something, isn't it? Yes, it is.
จะซ่อนอะไรไว้ตรงไหนต้องรู้หมดค่อนข้างสลับซับซ้อนแต่สมเหตุสมผลพี่เขาเหมือนสถาปนิกในโลกย่อส่วนนี่แหละที่ทุกอย่างจะถูกวางไว้อย่างมีเหตุผลมีอารมณ์และมีความรู้เบื้องหลังซ่อนอยู่เสมอของบางชิ้นน่ะเล็กมากๆแต่พี่ตั้มก็รู้ว่าจะต้องวางไว้ตรงไหนให้มันมีค่าบางชิ้นจะต้องดัดต้องขัดต้องขยี้ต้องทำใหม่จนมันเข้าที่เลยค่ะเก็บทุกรายละเอียดเหมือนตะแกรงกรองทรายตาถี่เลยนะคะแต่หน้าวันที่ปลาไปบอกเพราะว่าปลาทำงานหน้าปลามันดูปลาเหนื่อยมากเลยนะตั้งแต่เขาขึ้นรถตู้หน้าปลาไม่ได้เป็นแบบนี้หน้าปลามันเหนื่อยหมดทุกอย่างแล้วอะมันหมดแบบออกมาแล้วจะไปยังไงต่อแบกทุกอย่างวันนั้นกลับไปดูคลิปตัวเองได้เลยฟังคำพี่แล้วกลับไปดูคลิปตัวเองนะวันนั้นหน้าปลาเหมือนสนุกแต่ปลาไม่สนุกในตาเศร้าในตาเศร้าในตามันเศร้าในโลกของเราเนี่ยเรามีอะไรเนี่ยเราสามารถสู้ได้เต็มที่เพราะมันคือโลกของเราคนก้าวเข้ามาแต่ถ้าเป็นโลกของเขาเนี่ยเราต้องไปต่อสู้ในพื้นที่ของเขามันลำบากเพราะฉะนั้นเรากลับมายืนในโลกของเราให้เขามาต่อสู้กับเราเราได้เปรียบกว่านั่นคือสิ่งที่พี่คิดมาตลอดลบในบ้านเรามีพ่อแม่ยันหลังโลกที่เป็นกำลังใจเรามีเพื่อนที่คอยซัพพอร์ตเป็นลบในบ้านเขาอ่ะมีแต่คนของเขายังไงเราก็แพ้หยิบเลยติดกาวไว้ให้หมดแล้วเป็นคันแรกที่พี่ทำแล้วมันเป็นคันที่พ่อพี่เคยขับรถให้น้องวันใดที่หนูลำบากดูอารมณ์ประมูลหนูจะไม่ขายถ้ามันไม่มากพอใช่ แล้วคือมันมีน้ำหนักอ่ะแล้วมันก็มีดีเทลมันคือของจริงยอดส่วนรายละเอียดทุกอย่างมีหมดเลยเห็นปะคันชักให้น้องไปได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานพี่แค่ส่งมอบแรงบันดาลใจให้ต่อเท่านี้นี่ถ้าเกิดมันมีทองตรงนี้เลยพี่ได้มีแรงบันดาลใจในการในการที่จะสู้ต่อในการทำอะไรถ้าวันใดวันหนึ่งที่ต้องการใช้ตังค์นะก็ลงประมูลโอ้ยแต่แล้วทุกคนพี่เขาให้ iPhone หนูอ่ะพี่ปั๊มปกติเขาได้เหมือนกันหนูเป็นคนตลกหนูเป็นคนตลกมันหาดีไปเราไปทางเวิร์กพี่ไม่เคยใส่เกงขายาวถ้าปางมาพี่ใส่ขายาวเลยทำตัวเรียบร้อยเลยใช่ไหมใช่อันนี้พี่มีเปิดสอนนะสอนจะสอนฟรีนะไม่รู้ถ้าใครอยากมาเรียนก็เดี๋ยวมาว่ากันแต่ว่าจะต้องผ่านด่านดูดวงก่อนดูว่าเข้ากันได้กับพี่เขาไหมพี่ทาสีไว้ให้หมดแล้วจะได้น้องจะได้ไม่ต้องเปื้อนน้องไม่ยากที่จัดองค์ประกอบเอาจะบ้านหลังไหนลงยังไงโรยหญ้าโรยจะเอาวางไม้หรือไม่เอาหรือจะเอาต้นไม้แบบไหนเดี๋ยวมีให้เลือกแล้วน้องก็เขียนชื่อเอากลับบ้านไปและอย่างน้อยนะทางประมูลได้ถูกปะเป็นงานต่อไปเข้ากันไม่ได้ก็จะเข้ากันไม่ได้สินไม่เสมอกันทำงานไม่ได้นะคะเอ้านักเรียนผมกว่าจะได้เรียน4:30ดีไซน์ยังไงให้มันดูงานมีความน่าสนใจดูแล้วมันสวยฟังรู้จักสับสนมองไหมมันคือการดีไซน์งานให้มันเกิดการแบ่งสเปซของงานให้มันเกิดจุดเด่นเพราะว่าจุดที่เขาวางโพซิชั่นมันคือตำแหน่งที่มันทำให้เกิดที่เขาเรียกว่า movement ตัวรูปที่เราวางมันดูไม่น่าเบื่อถ้าปกติมันจะดูสตาติกถูกปะมันจะดูไม่น่าสนใจการดีไซน์งานทุกๆงานถ้าอยากทำให้งานมันดูมีอะไรเราต้องควรจะวางตำแหน่งที่เรียกว่า Golden Ratio หรือว่าสัดส่วนทองคำเป็นความรู้ในการจัดวางองค์ประกอบให้สวยงามคือนำสัดส่วนไปเทียบกับสิ่งเล็กและเอาสิ่งเล็กเทียบกับส่วนที่เหลือประมาณอยู่ที่ 1.618 ฟังดูแล้ววิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะหรือก็คือการวางจุดสนใจไว้ประมาณ1 ใน 3ของภาพนั่นเองไม่ต้องเป๊ะมากแต่ว่าให้รู้สึกว่าบาลานซ์ดังนั้นเวลาจะวางภาพหรือว่าวางโมเดลลองใช้ Golden Ratio ก็จะช่วยให้การจัดวางองค์ประกอบออกมาได้อย่างสวยงามนั่นเองค่ะตำแหน่งไหนก็ได้นะอาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะหรืออยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าต้องให้เขาเห็นเขาชัดเจนอยากได้หลังไหนเพราะว่าพื้นที่เรามันได้ประมาณนี้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วการเวิร์กช็อปง่ายๆในคลิปนี้เป้าหมายก็คือจบก่อนพระอาทิตย์ตกเพราะต้องตากแดดให้กาวแห้งเริ่มต้นให้นึกถึงขนาดของพื้นที่เลือกบ้านหรือว่าของที่จะวางจัดองค์ประกอบและสุดท้ายก็คือขั้นตอนการตกแต่งเช่นการโรยทรายใส่หินเทคนิคการปลูกต้นไม้เติมหญ้าค่ะเพิ่งเริ่มก็สนุกและรู้สึกปิ๊งแวบทันทีเมื่อได้จับบ้านหลังนี้เลยนะคะให้อาจารย์ช่วยเจาะไฟงานนี้เสร็จเห็นภาพตั้งแต่ในจินตนาการแล้วค่ะเหลือลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงกาวร้อนพร้อมแล้วยึดบ้านลงฐานได้เลยวันนี้บ้านเราจะสำเร็จแล้วค่ะ
แม่ไม่ไหวแล้ว โอ้ยแม่ยังแข็งแรงอยู่ โอ้ยดี วันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้มค่ะ วันนี้เป็นคุณแม่ของพี่ตั้มเองแม่เดี๋ยวเปิดให้ดูทีวีแม่เดี๋ยวเปิดดูแม่ที่เป็นคนชอบที่เขย 5 โมงแล้ว 5 โมงแล้ว นี่ใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการความหนาแต่เราต้องการให้มันคุมพื้นที่ทั้งหมด 1. ทรายเนี่ยมันทำให้เกิดพื้นเหมือนพื้นจริงๆ 2. เพิ่มพื้นที่ยึดเกาะเม็ดมันจะมีเหลี่ยมมีมุมทำให้กาวมันสัมผัสกับตัวหญ้ามากขึ้นและหญ้ามันติดดีมากขึ้น แล้วเราติดกาวตอนไหนเนี่ย โรยให้เสร็จก่อนไอ้ปืนข้ามขั้นไอ้นี่ลองกัน นี่ขึ้นหน่อยๆแต่ก็ได้อยู่ อายุ บอยให้ริมให้หมดนะให้หมดให้ริม สิทธิ์มีอาจารย์ เหมือนเดาะเดาะเดาะเกลือเลย นั่นแหละ เพิ่มพื้นที่การยึดเกาะ เรียบเห็นยัง เป็นก้อนเลยตาดีเหมือนกันนะ เอาที่ตัวเองจับก้อนแล้วมันถนัดมือ ทรายที่ก็ปั้นเองกับมือเลยใช่ไหม ร่อนเองทรายกระสอบธรรมดานั่นแหละมันคือการเอาวัสดุมาใช้อะที่บอกฟังไปเดินดูแล้วมันก็น่าจะใช้ได้นะ เดาะทรายเพลินๆเล่าสตอรี่ตั้มไอดูโมเดลกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากคุณพ่อเป็นพนักงานขับรถไฟ และด้วยการทำงานก็มักจะหายไปประมาณสัก 3-4 วัน มีวันหนึ่งที่คุณพ่อกลับมาจากทริปหาดใหญ่ และได้ซื้อชุดโมเดลรถไฟใส่ถ่านกลับมาให้ ซึ่งนั่นก็คือแรงบันดาลใจชิ้นแรกที่จุดไฟให้กับเด็กชายตั้มให้หลงรักรถไฟ แล้วก็หลงรักการสร้างนั่นเองค่ะอาจารย์เห็นคลื่นของผม ตั้มโตมาพร้อมกับการชอบรื้อชอบต่อชอบสร้างสิ่งใหม่ มีศิลปะจินตนาการแต่ก็ชอบความสมเหตุสมผล จนเลือกเรียนคณะสถาปัตยกรรม ชีวิตเริ่มมีเส้นทางของตัวเอง แต่ก็ฉีกกับสไตล์ของครอบครัว ซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาถึงค่ะ เวทีการแข่งขันสร้างโมเดลและผลงานของพี่ตั้มในวันนั้นก็คือโมเดลสถานที่พร้อมกับรถไฟ แม้ไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่ความละเอียดความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจทำให้ใครหลาย ๆ คนเริ่มรู้จักเขา มีงานสร้างโมเดลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งนี่ก็คงจะเป็นพ่อแม่นำทางรถไฟนำชีวิต และโมเดลก็กลายเป็นหัวใจของเส้นทางชีวิตของพี่ตั้มอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้คือหินก่อสร้างกองไฟนี่คือหินสำหรับทางเดิน อันนี้620 บาทแล้วเนี่ย ถูกต้องพี่บอกแล้วทุกอย่างมันแพงหมดเลยวันนี้ไม่ได้ถูกเลย เฮ้ยคุณต้องจริงจังนะถ้าเกิดคุณมาเวทีนี้คุณต้องจริงจังเข้าใจไหม มันคือจินตนาการแล้วใช่ป่ะตอนนี้จากนี้เราเพราะว่ามันคือจินตนาการแล้วอันนี้มันจะสนุกกว่า เพราะว่ามันทำแล้วมันจินตนาการไปเรื่อย ช่างอ่ะต้องเข้ามาเทปูนบ่อยๆดังนั้น หลังบ้านไม่มีใครเดินละเราจะให้น้องฟ้าอยู่ตรงนี้ ฉีดแรงๆนี่ฉีดแรง หยอดกาวไป คือไฟฟ้าสถิตทุกคน จริงจังมากเลย มันต้องอย่างเงี้ยไซต์งานก่อสร้างมันจะดูแห้งๆแบบนี้แหละ เขียวได้อีกไม่ต้องกลัวเปลืองเล่นไปเถอะ อ๋อเหรอ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหมดก็แม่งก็ซื้อใหม่ สุดยอด มาเห็นชัดเลยว่าหญ้ามันตั้งเนาะเวลาพี่ขยี้นิ้วเนี่ยมันจะทำให้หญ้ามันตั้งดูนะ พี่มีเวทมนต์ เห็นปะ เป็นไม้ตียุงที่ DIY เหรอ ใช่ DIY ดีด้วยนะยี่ห้อ DIY ด้วยนะ ซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างไง ดีไม่เคยถูกเลยเนี่ยถ้าหนูก็เอาขั้วลบไปแตะอย่างนี้ใช่ปะถ้าหนูก็โรยเห็นยังคือที่มันเล็กเลยโรยยาก ยาตั้ง นิ้วพี่เป็นธรรมชาติมากกว่าตำแหน่งเติมเลยแล้วมันถูกต้องไหมเพราะให้มันเด่นกิ่งไม้จริงๆของข้างนอกเขาแหละมันเป็นต้นที่เป็นแบบนี้เห็นปะสมมติจะปักตรงนี้นะทิ้งลงไปปุ๊บมันจะเป็นรูแล้วเราก็เอาเนี้ยคีบแล้วก็ดันลงไป เราต้องการความทึมนี่แหละมุมนี้ทุกคนว่าดีไหมมันเป็นต้นไม้จับ ตัวนี้มันเอง หงุดหงิดใช่ไหมเป็นเจ๊ขี้โวยวายอยู่ข้างบ้าน มันต้องวางแบบสเปะสปัดไม่ตั้งใจ ใช่ องค์ประกอบถูกวางพร้อมหยอดกาวชื่อผลงานนี้ก็คือกล้าสร้างค่ะพี่ตั้มตั้งใจให้ผลงานนี้ใช้ในการประมูลเป็นค่าเดินทางให้กับช่องรางเป็นคนเดียวต่อไปโทเทมที่สื่อถึงพวกเราก็คือรางรถไฟหมายถึงพี่ตั้มส่วนไฟหมายถึงรางค่ะประพานี้แถมหัวใจให้อีกหนึ่งดวงปังอุ้ยน่ารักจัง
นนี้แต่ยาวอันนี้แต่สั้นครับมันก็เหมือนรถบังคับอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นรถบังคับที่อยู่บนหลังถ่ายรูปพ่อก่อนพ่อถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปพ่อมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนหลังนี่เราจะได้ อดีตพ่อขอรอ ใช่ดีพ่อขอรอบางซื่อขับรถไฟนะครับ พ่อหนูชอบนั่งรถไฟมากเลย น้องเลยไปทำรายการเกี่ยวกับรถไฟดิกันพอคุยไม่เก่งเขิน เขิน บันไดเนี่ยสิ่งที่ต้องข้าม เนี่ยแหละ แล้วมีความสุขที่เลยเป็น 2,222 มันบวกรวมกันแล้วมันได้คือเลข8มันคืออินฟินิตี้ ตลอดไป ใช่ แล้วแบงค์ที่ใส่ให้ไปเนี่ยเป็นแบงค์คู่หมดเลยแบงค์1,000 2 ใบแบงค์100 2 ใบขอบคุณครับอยากได้มานานมากเลยเดี๋ยวจะไปติดห้องเป็นภาพสีมันเป็นคู่สีตรงข้ามไม่เป็นสีเย็นร้อนแต่อย่างเงี้ยดูแล้วมันสนุกอัน นี้ นี้ นี่ดูสีเย็นดูสงบดูเย็นชอบมาก ชอบมากหนูก็ชอบมันมากเหมือนกัน ชอบมาก ตอนแรกก็จะไม่จะมองเลยนะโคตรเท่พี่ เดี๋ยวมันเกิดจะมีอุบัติเหตุหมด ล็อก จริงๆนะอันนี้พี่ให้หนูไปเลยนะวันใดวันหนึ่งถ้าต้องใช้เงินด้วยเหตุผลอะไรคนใดก็ตามที่มันจะเป็นจริงเชื่อพี่ลงมาหมดแล้วพี่จะไปใส่20,000มาให้ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ปังไปแล้วนะคะ ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่งกระดิ่งกันนะครับ อืม เกียรติศักดิ์ทองอุไรครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นไว้ให้ก็ได้ ติ้ง ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ น่ารักจริงๆเลยคาบอะไรมานะไปแล้วละทุกคนเครดิตท้ายคลิปเคยผูกพันเคยทำงานแล้วก็มาอาศัยพึ่งใบบุญยืมตังค์ยืมตังค์พี่เย้ใส่ถาดติดไฟได้ด้วย ในเนี้ยนะ ใช่แล้วติดไฟอย่างนี้สวย จริงด้วยเอานักช่างเข้าใจทำแล้วพี่เอาไอ้ดอกไม้ไอ้ข่อยๆมาจากไหนอ่ะ เขาซื้อมากระปุกละตั้งหลายร้อย เนี่ยนะ ใช่ เก่งมากเลยสวยอ่ะอุ้ยมีคนด้วยแหละ ใช่ โอ้โหสุดยอดแล้วยังไงไปเจอเขาได้ หนูทำช่องแล้วพี่เขามาติดตามใช่แล้วทีนี้เขาก็ประมูลรูปถ่ายหนูใช่ไหมใช่หนูวาดรูปประมูลหาเงินไปเที่ยว ความรู้ของเราจะได้ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะลูกนะจะรวยแล้วจะรวยแล้ว รวยแล้ว จะไม่ลืมป้า เวลารวยแล้วอ่ะผ่านมาทางนี้ชะโงกมองยายแดงป้าแดงยังอยู่หรือเปล่า มันเป็นห่วงป้าแดงมากเลย อุ้ย บอกมา ลางไปคนเดียว เปิดแจ้งเตือนค่ะเวลาลงอะไรใหม่ๆจะได้ดู น่ารักที่สุดป้าแดง น่ารักใช่ไหม นี่รู้จักกันมาตั้งนานเพิ่งรู้จักชื่อจริงนะเนี่ยว่าชื่อแดงอ่ะ ชื่อแดงชื่อป้าแดงแก้วสว่าง โอเคขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแบบป้าแดงด้วยนะคะ สู้ค่ะได้ติดตามหน่อยนะ พี่ไปเอาแว่นก่อนปังเลย อาจารย์ผม มองไม่เห็น อาจารย์ผม ชีวิตนี้ไม่เคยใส่แว่นแต่ตาดีมาตลอดเลย